ิดภาพล่าสุดก้อยรัชวินทำเอาชาวเน็ตรู้ชื่อลูกคนที่สองแล้วไพเราะมากค่ะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและสมบูรณ์แบบสุดๆสำหรับครอบครัวของก้อยรัชวินกับสามีนักร้องหนุ่มตูนบอดี้แสลมล่าสุดนั้นก้อยได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวขณะไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลจังหวัดภูเก็ตพร้อมเขียนแคปชั่นว่าฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นรู้อยู่และเธอก็รู้ว่ามีอะไรในใจของฉันทะเลและทะเลค่ะและดูเหมือนว่าแคปชั่นนี้ก้อยจะแอบบอกไปชื่อลูกคนที่สองซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เดาๆกันมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นขอบฟ้าท้องทะเลท้องฟ้ากับทะเลน้องฟ้าใสพี่ทะเลกับน้องขอบฟ้านั่นเองค่ะ